สวัสดีนะครับวันนี้จะพามาดูเรือนะครับเขาจะตั้งกล้องนี่ครับอีกลำนึงกำลังจะมานะครับปลาเต็มไปหมดเลยนะครับในนี้ก็น่าจะเป็นทรายนะครับ